ต่อไป overlapping นะครับลงก่อนปึ๊บนะครับแล้วก็ปักด้านนี้ลงแล้วก็ขึ้นนะครับแล้วก็ปักตรงนี้นะครับกับด้านเข็มปักขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ผูกพอผูกปุ๊บเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้มันจะมาทับกันนะครับแบบนี้นะอันนี้จะซ้อนอยู่ใต้อันนี้นะครับเดี๋ยวลองทำอีกอันหนึ่งนะครับนะฮะโอเวอร์แลปปิ้งนะครับพอเราดึงปึ๊บตัวนี้มันจะมุดเข้าไปอยู่ใต้อันนี้นะฮะตัวนี้จะทบแบบนี้นะฮะอันนี้มันค่อนข้างตึงก็คือจะทบอย่างนี้นะฮะถ้าดึงตึงก็จะทบกันแบบนี้